สำหรับผู้ผลิตในอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่ใช้เครื่องกลึง CNC และเครื่อง Machining Center ซึ่งต้องการความถูกต้องและแม่นยำสูงคงต้องเคยเจอปัญหาเสียเวลาจากการที่ต้องคอยปรับตั้งเครื่องจักรหรือหากเกิดความผิดพลาดก็อาจทำให้มีชิ้นงานเสียเกิดขึ้นคุณเคยคิดไหมว่าความเสียหายเหล่านี้มีมูลค่ามากแค่ไหนและหากชิ้นงานเสียนั้นเกิดส่งไปถึงมือลูกค้าก็อาจเกิดความเสียหายกับสินค้าล็อตนั้นทั้งหมดยิ่งไปกว่านั้นหากชิ้นงานที่ไม่ได้มาตรฐานเกิดหลุดเข้าไปประกอบเป็นส่วนหนึ่งของชิ้นส่วนในรถยนต์ความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินที่ตามมาคงไม่อาจประเมินค่าได้ถึงเวลาหรือยังที่เราจะหยุดความเสียหายที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตนี้วันนี้เราได้คิดค้นนวัตกรรมซึ่งเป็นทางออกให้กับปัญหานี้ด้วย CNC Smart Offset เครื่องมือที่จะช่วยให้การทำงานง่ายขึ้นช่วยประหยัดทั้งเงินและเวลา CNC Smart Offset คือระบบเครื่องมือวัดความแม่นยำสูงที่ถูกพัฒนาให้ฉลาดขึ้นด้วยการผนวกเครื่อง Auto Offset เข้าไปทุกชิ้นงานที่ผลิตออกมาจะต้องผ่านการตรวจวัดและบันทึกข้อมูลเมื่อชิ้นงานเริ่มมีค่าความคลาดเคลื่อนแม้เพียงเล็กน้อยระบบก็จะสั่งการไปที่เครื่องจักรให้ทำการปรับตั้งเครื่องโดยอัตโนมัติไม่ต้องเสียเวลาและไม่ต้องใช้คนในการปรับตั้งเครื่องอีกต่อไปนอกจากนี้ระบบของเรายังสามารถทำงานได้ 100% ทันทีที่ติดตั้งไม่ต้องเสียเวลาไปกับการรันระบบและยังแก้ปัญหาชิ้นงานเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพเรากล้าการันตีว่าเป็น Zero Defect ทั้งนี้ข้อมูลการตรวจวัดทั้งหมดจะถูกบันทึกไว้โดยสามารถแสดงการรายงานผลได้ทั้งแบบตัวเลขและกราฟเพื่อให้คุณสามารถนำข้อมูลไปใช้ได้สะดวกขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบ Real Time Monitoring ทำให้สามารถตรวจสอบการทำงานของเครื่องจักรได้ทุกที่ทุกเวลาเพราะเราเชื่อว่าคุณภาพต้องสร้างจากกระบวนการผลิตไม่ใช่การตรวจสอบ CNC Smart Offset จึงถูกพัฒนาให้ช่วยแก้ปัญหาตั้งแต่ที่ขั้นตอนการผลิตช่วยป้องกันปัญหาชิ้นงานเสียลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นและยังช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับอุตสาหกรรมของคุณ CNC Smart Offset นวัตกรรมเครื่องมือวัดเทคโนโลยี 4.0